วัสดีครับวันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์เซนทรัลล็อกประตูด้านหลังคนขับด้านขวามือนะครับของ Honda City 2003 ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับประตูรถยนต์ของท่านเซนทรัลล็อกไม่ทำงานดูคลิปนี้ให้จบนะครับดูคลิปนี้จบแล้วท่านจะได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไม่ต้องไปให้ช่างทำไม่ต้องเสียตังค์นะครับเริ่มต้นด้วยการใช้ไขควงปากแบนนะครับงัดด้านหลังเขี้ยวของมือจับนะครับแล้วก็ใช้มือค่อยๆแงะนะครับจากด้านบนนะครับแงะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหลุดออกมาหมดนะครับแต่ระวังนะครับเดี๋ยวเขี้ยวจะหักนะครับเขี้ยวมีทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับดูภาพตามที่ผมกำลังงัดให้ดูนะครับด้านบนออกแล้วก็ค่อยๆแงะจากด้านล่างนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขี้ยวอาจจะหักได้ถ้าไม่ระวังนะครับนี่นะครับด้านหน้าก็มีเขี้ยวตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ล็อกนะครับหลังจากนั้นก็งัดฝาครอบด้านบนของกรอบประตูนะครับเสร็จแล้วมาคลายน็อตที่คันโยกเปิดประตูนะครับดันไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพราะมีเขี้ยวล็อกอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ถอดสลักด้านในนะครับจะมีที่ล็อกอยู่นะครับเห็นไหมครับสีฟ้านะครับดึงแขนจับออกมานะครับหลังจากนั้นถอดน็อตเกลียว2ตัวที่ยึดอยู่ที่ใต้ที่วางแขนครับใช้ไขควงปากแบนงัดฝาครอบประตูออกจากแผงประตูจากด้านล่างครับเสร็จแล้วใช้มือสอดเข้าไปแล้วก็ดึงไปนะครับจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับเสร็จแล้วก็สามารถยกประตูออกนะครับหลังจากนั้นทำการถอดสลักเพื่อเอาพลาสติกกันน้ำออกจากบานประตูนะครับมี2ตัวนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็ถอดแผ่นพลาสติกออกได้เลยนะครับจากนั้นถอดน็อตเกลียวที่ยึดรางที่ใส่แขนคันโยกที่เปิดประตูและแขนที่ล็อกประตูครับถอดน็อตยางขอบกระจกออกจากรางครับเป็นน็อตเบอร์10ครับถอดน็อตเกลียว2ตัวที่ยึดฝาปิดขอบประตูด้านนอกครับเอาฝาครอบขอบกระจกด้านนอกออกด้วยการดึงจากด้านล่างไปข้างหลังแล้วก็ด้านบนไปข้างหน้าครับเห็นไหมครับมีเขี้ยวอยู่นะครับถ้าไม่ทำอย่างที่ว่าเขี้ยวอาจจะหักก็ได้นะครับหลังจากนั้นขันน็อตเบอร์10ที่ยึดรางขอบกระจกด้านหลังออกครับแล้วทำการถอดยางขอบกระจกออกจากรางช่วงบนและขอบประตูบนด้านหลังครึ่งหนึ่งครับดึงรางขอบกระจกออกทางด้านบนของประตูครับแล้วก็ถอดยางขอบกระจกออกจากรางทั้งหมดเลยครับนำยางขอบกระจกใส่ที่ขอบประตูด้านบนให้เรียบร้อยครับจากนั้นทำการเลื่อนกระจกขึ้นให้สุดเลยครับ ถอดแขนล็อกประตูออกจากที่
ที่กดเปิดปิดครับถอดน็อต3ตัวที่ยึดชุดล็อกประตูออกจากบานประตูครับเอาชุดล็อกประตูออกจากบานประตูได้เลยนะครับถอดที่วางแขนออกจากฝาครอบประตูครับด้วยการถอดน็อตเกลียว6ตัวครับทำการถอดชุดมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกออกจากชุดล็อกประตูครับถอดแขนที่เปิดปิดสำหรับล็อกประตูออกครับแล้วตามด้วยแขนกันโยกเปิดประตูครับถอดน็อตยึดมอเตอร์2ตัวออกจากที่ล็อกประตูครับจุดนี้เจาะรูไว้ยึดน็อตเบอร์8ครับเผาไฟไขควงที่มีขนาดเท่าโบว์ของน็อตเบอร์8สามารถใส่เข้าไปได้ครับกดตรงๆให้ไขควงทะลุทั้ง2ด้านเลยครับทำการเผาเกียงเหล็กให้ร้อนเพื่อทำการแซะฝาครอบพลาสติกออกจากชุดมอเตอร์ครับกดลงยาให้เกิน5มิลนะครับเพราะว่าอาจจะทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ด้านในได้ทำการแซะให้รอบเลยนะครับนำมีดไปวางในร่องที่ได้ทำการแซะไว้แล้วก็ใช้ค้อนเคาะลงไปเพื่อทำการแยกพลาสติกครอบทั้ง2ด้านออกจากกันนี่ครับด้านในชุดมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกนะครับจะมีเฟืองหนอนแล้วก็เฟืองสะพานโดยที่มอเตอร์จะยึดกับเฟืองหนอนและมีขั้วปลั๊กตัวผู้ที่สามารถถอดออกจากมอเตอร์ได้แกนโลหะและมอเตอร์สามารถถอดออกจากเฟืองหนอนได้นี่ครับมอเตอร์ตัวใหม่ที่ผมซื้อจากช้อปปี้ราคา190 บาทครับนำเฟืองหนอนมาประกอบกับมอเตอร์ตัวใหม่แล้วนำแกนโลหะประกอบกับเฟืองหนอนนำขั้วปลั๊กตัวผู้เสียบเข้าไปกับมอเตอร์ต้องกดเข้าไปแรงๆนะครับไม่งั้นไม่เข้านะครับเสร็จแล้วก็นำไปประกอบกับฝาครอบครับนำฝาครอบอีกด้านหนึ่งมาประกบและน็อตเบอร์8มายึดฝาทั้ง2ด้านให้ติดกันครับขันแก้ให้ฝ
อตึงนะครับอย่าขันแน่นมากเพราะจะทำให้เกลียวและอุปกรณ์ภายในเบียดกับฝาได้ครับนำไปต่อกับสายไฟชุดควบคุมเพื่อทดสอบว่าชุดมอเตอร์ที่ประกอบใหม่ทำงานหรือไม่เมื่อชุดมอเตอร์ทำงานเป็นปกติแล้วก็เอาซิลิโคนมาอุดรอยต่อระหว่างฝาทั้งสองเพื่อไม่ให้ความชื้นและน้ำเข้าไปนำซิลิโคนไปอุดรอยรั่วที่ยังไม่สนิทเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าได้ 100% นำแขนเปิดปิดล็อกไปประกอบเข้ากับชุดล็อกประตูประกอบขอบพลาสติกเข้าไปในที่ประกอบแขนคันโยกเข้ากับชุดล็อกประตูให้เรียบร้อยนำชุดเซ็นทรัลล็อกไปประกอบกับประตูรถด้วยการใช้น็อตยึด3 ตัวให้แน่นหนานำแขนที่เปิดปิดล็อกให้เข้าที่แล้วก็นำแขนคันโยกให้เข้าที่เช่นกันหลังจากนั้นก็นำแขนล็อกยึดกับที่เปิดปิดล็อกให้เรียบร้อยไขกระจกรถลงให้สุดนำยางขอบกระจกใส่ลงไปในรางขอบกระจกสอดรางขอบกระจกเข้าไปในประตูจากด้านบนใส่ยางขอบกระจกเข้ากับขอบประตูด้านบนให้เรียบร้อยขันน็อตรางขอบกระจกเข้ากับบานประตูให้ร่องของยางขอบกระจกเข้ากับกระจกให้เรียบร้อยใช้น็อตเบอร์ 10ขันรางขอบกระจกให้ยึดแน่นกับบานประตูให้แน่นหนาใส่ฝาครอบขอบกระจกที่ด้านนอกแล้วขันน็อตเกลียว2 ตัวยึดกับบานประตูไขกระจกรถขึ้นให้สุดประกอบรางของแขนคันโยกและแขนเปิดปิดล็อกเข้ากับบานประตูนำแผ่นพลาสติกกันน้ำประกอบเข้ากับบานประตูให้เรียบร้อยโดยการใช้สลักยึดหัวท้าย2 ตัว
ที่วางแขนประกอบเข้ากับฝาครอบบานประตูไปประกอบกับบานประตูแล้วล็อกให้แน่นหนากดฝาครอบให้ลิ่มพลาสติกติดแน่นเข้ากับบานประตูนำคันโยกเปิดประตูประกอบเข้ากับแขนคันโยกแล้วนำแขนคันโยกใส่เข้าไปในฝาครอบบานประตูนำน็อตเกลียวยึดเข้ากับฝาครอบบานประตูให้เรียบร้อยใส่ฝาครอบยางขอบกระจกด้านในสุดท้ายก็ปิดฝาครอบที่วางแขนด้วยการให้เขี้ยวด้านหลังและด้านหน้าเข้าล็อกแล้วเขี้ยวอื่นๆสามารถกดเข้าไปได้เลยเซ็นทรัลล็อกของประตูด้านขวามือหลังคนขับทำงานเรียบร้อยแล้วครับด้วยราคาเพียง190 บาทไม่ต้องพึ่งช่างไม่ต้องอาศัยใครทำด้วยตัวเองได้ครับหวังว่าทุกคนทำได้นะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกดแชร์และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างกดติดตามได้เลยนะครับ